สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโสบนโซเชียลครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้านอาหารรูท36นั่นเองวันนี้ครับทางร้านรูท36ครับร่วมมือกับทางเรือนจำพิเศษเมืองพัทยาจัดกิจกรรมนะครับเป็นมินิปาร์ตี้เล็กๆครับโดยนำรายได้ส่วนนี้เนี่ยมอบให้กับน้องๆนะครับที่เกิดในเรือนจำเมืองพัทยานั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีเลยว่าในเรือนจำพิเศษเมืองพัทยานะครับมีบรรดาผู้ต้องขังนะครับไม่ว่าจะเป็นนักโทษชายและนักโทษหญิงนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้คาดคิดคือยังจะมีเด็กๆบางส่วนนะครับที่เกิดในเรือนจำนั่นเองซึ่งชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็อาจจะน่าสงสารนะครับกว่าเด็กๆทั่วไปดังนั้นครับทางร้านรูท36ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ครับแล้วก็จัดกิจกรรมขึ้นมาบรรยากาศภายในงานวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ภายในงานวันนี้เลยครับผู้ชมครับในงานวันนี้ครับนอกจากบรรดาพวกผู้ใหญ่นะครับจะมาร่วมรับประทานอาหารบุฟเฟ่กันแล้วนะครับแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมอบให้กับเด็กๆที่เกิดในเรือนจำนั่นเองเขายังเล็งเห็นความสำคัญของน้องๆนะครับที่ตามมาด้วยโดยการนำเครื่องเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าลมนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ระบายสีแล้วก็รถบังคับต่างๆเนี่ยมาให้น้องๆลูกๆหลานๆนะครับของคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเล่นนะครับอันนี้เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมคือว่าบางครั้งเนี่ยน้องๆเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเกิดมานะครับบางคนเกิดมาอาจจะต้องเกิดในเรือนจำนะครับแล้วให้เขาเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสบางอย่างไปนะครับดังนั้นเนี่ยทางร้านนะฮะก็เลยเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็นำรายได้นะครับส่วนหนึ่งที่ได้จากความสุขเนี่ยแหละนะครับของน้องๆของบรรดาผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับมอบให้กับคนที่อาจจะเกิดในเรือนจำนั่นเองครับแล้วก็ทำให้ในอนาคตเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เขาเป็นอยู่ในตอนปัจจุบันนี้ครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่โรสนะครับเจ้าของร้านรูท36นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของการจัดงานในครั้งนี้เลยนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่โรสครับสวัสดีค่ะครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับพี่โรสสำหรับวันนี้เนี่ยทางร้านรูท36ของเราจัดกิจกรรมขึ้นโดยร่วมมือกันนะครับโดยนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบกับเรือนจำหนองปลาไหลเป็นยังไงบ้างสำหรับงานนี้ครับฟีดแบ็กกลับมาดีมากค่ะน้องแฮมขอบคุณมากอยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือวันนี้แล้วอยากจะฝากขอบคุณถึงเจ้าของหมู่บ้านพัทยาวิลเลจที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะแล้วก็จากเรือนจำพิเศษของเราด้วยเจ้าหน้าที่ขอบคุณทุกคนเลยค่ะครับพี่โรสแล้วทำไมเราถึงอยู่ดีเราถึงเล็งเห็นความสำคัญแบบว่าการให้เงินสนับสนุนกับน้องๆที่เกิดในเรือนจำนะครับเด็กพวกนี้เขาไม่มีโอกาสเหมือนเด็กทั่วไปนะคะถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขาก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาแล้วพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะภาษาไทยทุกคนน่าจะได้รับโอกาสที่ดีๆเด็กทุกคนต้องการโอกาสต้องการความรักความเมตตาเราต้องช่วยเหลือเขาแค่นั้นนะคะต้องเพราะวันนี้เนี่ยเห็นน้องๆส่วนหนึ่งเนาะที่แบบว่ามาเล่นเครื่องเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้อดคิดถึงน้องๆที่แบบเขาเกิดในเรือนจำไม่ได้ที่เขาอาจจะได้ไม่ได้มีโอกาสเท่ากับน้องๆเหล่านี้ใช่ค่ะใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่โอกาสอ่ะเด็กทุกคนน่ะน่าจะได้รับแต่เด็กที่เขาเกิดในเรือนจำโอกาสเขาไม่มีเหมือนคนอื่นๆเขาพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราให้ความรักความเมตตาเอาใจใส่เขาเวลาวันใดวันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเขาจะได้เป็นคนดีของสังคมได้เขาจะได้มีความรู้สึกว่าสังคมไม่ได้ทอดทิ้งเขา นั่นคือความคิดของพี่ถึงจัดงานในวันนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าดีมากนะเพราะบางทีเราอาจจะลืมคิดไปเราอาจจะนำเงินไปสนับสนุนในส่วนอื่นๆอาจจะเคยช่วยเหลือครับผู้ที่เป็นแบบในเรือนจำกันมาบ้างแต่ว่าเราอาจจะลืมไปนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆที่เกิดในเรือนจำถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนเลยที่น่าสงสารมากใ
ใช่ค่ะ น่าสงสารมากอย่าง ครับ แล้วก็อย่างสตรีแล้วก็คนชราที่เขาเข้าไปในเรือนจำอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนจะเลวร้ายเสมอไป ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคนเลวเขาอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเข้าไปเอาไม่สามารถที่จะบอกเขาไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาไปในเรือนจำนั้นเพราะอะไร ครับ แต่พี่มีความรู้สึกว่าเขาควรจะได้รับโอกาสตรงนั้นด้วย ถ้าเขาออกมาแล้วมาให้เขามีที่ยืนในสังคมไทยของเรา ครับ คนไทยยังไงก็อย่าทิ้งกันนะคะ นะฮะโอ้โหความคิดดีมากเลยนะครับพี่โรสมาพูดถึงงานวันนี้กันบ้างดีกว่า เห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็มีบรรดาโอ้โหคนให้ความสนใจเยอะมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังไว้เนาะ ค่ะ ประสบความสำเร็จมากๆกับครั้งแรกที่พี่จัดในเมืองไทยขอบคุณค่ะ ครับผมนะครับและในอนาคตในเมื่อเราจัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา ผู้ได้รับประโยชน์ก็เป็นน้องๆนะครับของสังคมของเรานั่นเอง แล้วในอนาคตจะมีโอกาสจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นอีกไหมครับพี่โรสครับ แน่นอนค่ะ จัดอีกแน่นอนใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ทางบ้านเนี่ยและในครั้งหน้าทางร้านรู้36ทางพี่โรสเองเนี่ยจัดกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อสังคมนะครับและอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ก็อย่าลืมที่จะมาติดต่อกันมาช่วยงานกันเนาะ ได้ค่ะได้เลย ยินดีต้อนรับทุกหน่วยงานค่ะ ครับผมนะครับขอบคุณพี่โรสมากนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอณนะคะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมกับพี่โรสอยู่กับแขกผู้มีเกียรติที่มาภายในงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับและแน่นอนว่าเขาต้องรักเมืองไทยถึงเขาได้มาร่วมกิจกรรมในงานวันนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่โรส ใช่ค่ะ ทั้งสองท่านมีชื่อว่าอะไรครับ What's your name Charlie. Charlie yeah and what's your Joan. Yes Okay nice to meet you nice to meet you nice to meet you ครับ yes. Yes ครับผมอยากจะทราบถึงทั้งสองท่านว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลในครั้งนี้ครับ They just want to know how you feel about the charity tonight Oh, well, it feels good to come to an event which you know is going to benefit people who aren't as fortunate as yourself. And I think this is a charity that fits that category. Yep. And our hostess here, Rose, she told me about it, and there wasn't any hesitation. I thought it was a good thing to support. Thank you ก็เหมือนกับว่ารู้สึกดีเนาะที่ได้ เขา มา รู้ ร่ว สึ ม กดี แล้วก็รู้สึกเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วยใช่ ใช่ ไหมครั ค่ะ บ เป็นเพื่อนพี่โรสค่ะ ครับผมและคุณจูนบ้างดีกว่ารู้สึก คุณ ยัง โจ ไงบ้าง น please how you feel about charity As tonight Joan foreigners to this country, I like to give anything I can to the people who are less fortunate. So I've been here 13 years and been involved in many, many, many charities. So, you know, I'd like to do as much as I can for the needy, Yeah. and the kids are needy, the babies. โอ้อยู่ไทยมา 13 ปี 13 ปี คุณโจนเป็นคนอเมริกา ครับผม เป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อนพี่โรสแต่ก็เหมือนกับเพื่อนเพราะพี่เพิ่งมารู้จักกับเขาที่ร้านนี้ ครับ เป็นลูกค้าคนแรกที่แต่พี่เปิดร้านนี้ อ่า คุณชาลีก็เป็นลูกค้าจากร้านเก่าของพี่โรสเหมือนกัน เป็น ครั ค บ นประเทศเดียวกันกับพี่โรสคือออสเตรเลีย อืมทั้งสองท่านนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะรับเมืองไทยอย่างคุณจูนอยู่ไทยมาถึง 13 ปีนะครับ 13 ปี แล้วก็ตอนที่อยู่ในประเทศของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็พยายามช่วยเหลือเด็กๆมาอยู่แล้วนะครับ ใช่ ทีนี้เนี่ย ค่ะ พอมาอยู่ไทยแน่นอนก็ยังช่วยเหลืออยู่ ใช่ค่ะ นะครับพี่โรสแล้วทั้งสองท่านนี้เนี่ยก็รู้จักกับพี่โรสมานานแล้วด้วย ค่ะก็เป็น นะครับ เพื่อนกันกับพี่โรสในไทยนี่แหละค่ะ ครับผมพี่โรสทั้งสองท่านนี้อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง เวลาที่เขาดูรายการของเราไปเนะครับเชิญครับ Okay what would you like to say something about the audience about what do you think about Thailand would you like to say something I love Thailand. yeah Thailand's my home, and I would really this is where I will. I don't want to say die, but cease to be for this time. So no. I love Thailand. I love Thai people. Yeah. But I also love Australian food, and they've got some great food here. Yes. Great food. Yeah. You like Thai food too Oh, I love Thai food, but I cannot do spicy. So my pet. ครับผมนะครับคุณชาลีบ้างดีกว่าครับรู้สึกไงกับเมืองไทยครับ how you feel about Thailand It's a great place to be. I think the culture and the people that obviously the culture comes from the people. It's a very relaxing, and I love the way the families stick together, and I feel relaxed more here than I have anywhere else
but I've been in the world and I've been to quite a few different continents, and I've settled here. รักเมืองไทยอยากอยู่เมืองไทยชอบเมืองไทย จะไม่ไปจากเมืองไทย โอ้โหนะ จะ ฮะ อยู่ที่นี่ ครับผมทั้งสองท่านนี้ถือว่าเป็นตัวแทนที่แสดงความรักต่อประเทศไทยของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและวันนี้ครับการที่เขามาช่วยเหลือการกุศลในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อน้องๆซึ่งเป็นเด็กไทยด้วยครับก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านรวมไปถึงแขกท่านอื่นๆด้วยนะที่เราอาจจะสัมภาษณ์ไม่ทั่วถึงนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ารักเมืองไทยแน่นอนครับ ค่ะ นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ Thank you ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับกิจกรรมที่ทางร้านรูท36ได้จัดขึ้นนะครับเพื่อนำรายได้มอบให้กับเด็กๆที่เกิดในเรือนจำหนองปลาไหลนะครับถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆเลยนะครับที่ได้เห็นว่าคนภายนอกได้เห็นความสำคัญของน้องๆนะครับรวมไปถึงบางส่วนเนี่ยที่อยู่ในภายในเรือนจำอีกด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะเหมือนเด็กๆทั่วๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไงพวกเราก็ยังถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มน้องๆนั่นเองเผื่อว่าในอนาคตครับอย่างที่พี่โรสได้แจ้งไว้ว่าในอนาคตเขาอาจจะได้ไปเจอกับสังคมที่ดีกว่าเดิมที่เขาเป็นอยู่นะครับวันนี้เราคงดีใจเราคงมีความสุขกันที่เราได้ช่วยเขาถ้าวันหน้าเขาเติบโตไปครับเขาก็ขอให้เขาเป็นคนดีพวกเราก็ภูมิใจแล้วนั่นเองครับแล้ววันนี้ครับก็อยากให้หน่วยงานอื่นๆนะครับไม่ว่าอยากจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามถ้าในอนาคตมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นคนดีๆนะครับรอรับผลประโยชน์อยู่มากมายเลยนะครับยังมีอีกหลายคนที่รอคอยการช่วยเหลือจากพวกเรานั่นเองครับวันนี้ครับผมกับรายการสองคนโซเชียลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ